ไม่อยู่กับแมวมองแล้ว ครับ แมวเนี่ยมองไม่เป็นเลยต้องให้แมวมองให้มองก็เลยเอาไม้ของที่บ้านมาคุณปิ๊บเพิ่งเปลี่ยนกระถางเมื่อวานด้วยเอาไม้มาออกรายการก็คือว่าอยากให้สอนให้รีวิวเนาะว่าสเต็ปแรกเลยอะค่ะคือดูไม้ยังไงเราจะเลือกไม้ยังไงเนี่ยพี่พยายามเลือกมาที่มันหลากหลายนะต้นน้อยของพี่เนี่ยพี่จะปั้นได้ไหมดูแบบหลักการนิดๆนะครับก็คืออันดับแรกครับว่าเราจะดูไม้เราต้องเข้าใจลักษณะของลายไม้ก่อนลายไม้ที่ในที่นี้ผมขอพูดถึงเรื่องยิมโนอย่างเดียวนะครับได้ค่ะยิมโนครับลายไม้ส่วนมากที่มีอยู่ในตลาดอ่ะมันจะมีอยู่2ลักษณะก็คือ1ก็คือลายเขียวเข้าบ้างเอามาเลยค่ะเอามาเลยก็คือลายอย่างนี้นะครับนี่คือเขียวเข้าบ้างก็คือเนื้อพื้นเนี่ยเป็นสีด่างนะครับแต่ว่าตัวเขียวคลอโรฟิลล์เนี่ยจะเป็นสีเขียวเข้าบ้างไปเขียวเข้าบ้างก็คือตรงบ้างมันเนี่ยมันจะเป็นสีเขียวใช่ครับอย่างเงี้ยที่ได้รางวัลมาต้นนี้นะครับอันนี้ก็คือลายเขียวเข้าบ้างเรียกว่าเขียวเข้าบ้างครับก็เรียกว่าเป็นลายเขียวเข้าบ้างค่ะครับกับลายอินเวิร์ตอีกอันหนึ่งก็คือลายอินเวิร์ตก็คือกลับกันครับพี่แมวกลับกันกับแบบนี้ก็คือแบบนี้ค่ะอันนี้คือลายอินเวิร์ตกับต้นนั้นเห็นชัดเจนไหมครับพี่แมวก็คือเนื้อเขาเนี่ยเป็นสีเขียวแล้วเขามีลายสีด่างที่เข้าบ้างแบบนี้หนึ่งมอไซค์เยอะจริงๆขับกันฟิวฟ้ามากเลยอยู่ในห้องตัดกันซอยใช่ไหมตัดกันจนแบบว่าที่บ้านในหมู่บ้านเข้ามาลึกด้วยนะครับนะมอไซค์แม็กแล้วนับเสียงมอไซค์ไปเลยอันนี้คือลายที่เรียกว่าเป็นลายอินเวิร์ตครับก็คือกลับกันกับต้นนั้นเนี่ยถ้าพี่แมวดูเนี่ยจะเขียวเข้าบ้างส่วนต้นเนี้ยพื้นจะเป็นสีเขียวแต่เป็นด่างเข้าบ้างค่ะซึ่งพี่จะเรียกไม้ลายแบบนี้ว่าอินเวิร์ตกับต้นนี้นะครับเนี่ยอันนี้ก็จะให้ดูเพราะถ้าเราเข้าใจลายของพื้นแบบกว้างๆแล้วว่ามันมีลายอินเวิร์ตกับลายที่เป็นเขียวเข้าบ้างครับเราก็จะเริ่มเลือกไม้ได้ง่ายมากขึ้นครับโอเคขอบคุณมากเลยค่ะทีนี้ที่เขาบอกว่าไม้ลายหลุดนะครับลายหลุดเนี่ยครับก็คือหลุดจากฟอร์มปกติไปก็คือลายเขียวเข้าบ้างหรือลายอินเวิร์ตยกตัวอย่างเช่นต้นนี้ครับต้นนี้เนี่ยเรียกว่าเป็นครูของผมก็ได้นะเพราะว่าต้นเขาเนี่ยจะมีลายถึง4ลายอยู่ในต้นเขาครับโอ้โหก็คือหมายความว่าฝั่งนี้เป็นลายเขียวเข้าบ้างเห็นไหมครับจริงส่วนเนี้ยเป็นลายหลุดก็คือหลุดจากเขียวเข้าบ้างหรือหลุดจากลายอินเวิร์ตไปค่ะนะครับจนเป็นด่างล้วนนะครับอย่างเงี้ยเห็นไหมครับเป็นด่างล้วนหลุดไปส่วนอันเนี้ยคือลายอินเวิร์ตจริงส่วนอันเนี้ยคือเขียวซึ่งไม่ลอกคือต้นเนี้ยคือแบบมันรวมทุกอย่างอยู่ต้นเดียวกันแต่ถามว่ายกไปประกวดได้ไหมบอกได้เลยว่าไม่ได้รางวัล คือคุณยกไปไม่ได้รางวัลเพราะว่ามันอาจจะดูแปลกอภินิหารอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่ามันไม่สมมาตรคือมันไม่ได้สวยสมมาตรคำว่าสวยสมมาตรก็คือคุณจะต้องมีลายที่สมมาตรสม่ำเสมอเข้าบ้างที่สม่ำเสมอกระจายทั่วต้นที่เหมือนกันหรืออินเวิร์ตก็อินเวิร์ตให้เหมือนกันนะครับเฮ้ยสุดยอดอ่ะต้นนี้อ่ะเขามีการแข่งมอไซค์แล้วหรือเปล่าผมเริ่มรู้สึกสนุกกับมันแล้วสุดยอดเลยต้นนี้สุดยอดมากใช่ครับมีทุกลายเป็นครูจริงๆผมบอกให้อย่างหนึ่งเลยครับพี่แมวไม้ต้นนี้นะครับเวลาให้หน่อมาหน่อเขาก็จะไม่หน้าตาไม่เหมือนกันเลยหน่อที่ออกมาจากภูอินเวิร์ตเนี่ยเขาก็จะเป็นลายอินเวิร์ตครับพี่แมวอันนี้เป็นความรู้อย่างหนึ่งครับหน่อที่ออกมาจากลายเขียวเข้าบ้างเขาจะเป็นลายเขียวเข้าบ้างส่วนหน่อมาจากภูด่างล้วนเขาก็เป็นสีด่างล้วนภูเขียวก็เป็นภูเขียวมันเหมือนมหัศจรรย์นะครับแต่ว่ามันประกวดไม่ได้มหัศจรรย์ของธรรมชาติประกวดไม่ได้แต่ว่ามันประกวดไม่ได้เอาลูกไปประกวดอันนี้เราไม่ได้พูดว่ามันไม่สวยนะครับแต่ว่ามันหลุดจากลายมาตรฐานที่มาตรฐานของกรรมการที่เขามองไปทีนี้พอเรามาเข้าใจเรื่องลายครับเราก็มาทำความเข้าใจเรื่องทรงไม้ก่อนปกติยิมโนเป็นไม้ลำครับก็คือแบบซีเปียต้นนี้นะครับคือเวลาโตเขาจะยืดขึ้นใช่ไหมครับยิมโนที่กรรมการเห็นหรือคนชอบเนี่ยนะครับว่าสวยคือทรงป้อมๆเตี้ยๆก็เหมือนกระบองเพชรทั่วไปอะครับจะชอบนิยมทำให้มันป้อมๆเตี้ยๆกว้างๆใช่ไหมครับมันก็เลยเหมือนแบ่งเป็นว่า
เวลาเราเลือกไม้เนี่ยนอกจากเราเลือกลายแล้วเราต้องมาดูทรงไม้ด้วย ใช่ เพราะทรงเขาต้องป้อมนะทรงเขาต้องสูงนะ เป็นเรื่องที่เลือกยากที่สุดครับเพราะว่าเราคาดเดายากมากว่าต้นนี้จะสูงหรือจะป้อม แต่มันใช้การคาดเดาเอาอย่างเดียวนะครับพี่ ค่ะ เพราะว่าส่วนมากแล้วเราใช้ประสบการณ์เราว่าไม้ทรงแบบนี้บ้างแบบนี้ส่วนมากโตมามันยืด อ๋อ ไม้ทรงแบบนี้บ้างแบบนี้ส่วนมากโตมามันกลมยกตัวอย่างให้ฟังก็คือ ไม้สันคมๆอะครับ ไม้สัน ไม้ คม สันคม ๆอย่างเงี้ยครับ อย่าง ๆ เงี้ อย ย่าง ครับ นี้ตอนเด็กมันจะเป็นยังไง ตอนเด็กมันก็ดูยังไม่สูงมากใช่ไหมครับ อ๋อ แต่โตมามันมักจะยืดครับพี่ ค่ะ มันจะเป็นไม้ที่เป็นทรงยืด อืม ส่วนมากนะครับ ค่ะ ส่วนไม้ที่ภูอ้วนๆนะครับภูอ้วน หูอ้วน ๆมันก็ชอบที่จะป้อมๆอ้วนๆมันก็ไม่ค่อยจะสูงมากอะไรอย่างเงี้ยครับเหมือนอย่างพวก ๆ เนี้ย บ้างมันอย่างเงี้ยนะครับแต่มันก็ไม่ใช่ทั้งหมดนะครับ มันก็มีเหมือนกันที่ไม้อ้วนๆแล้วมันโตยืด ค่ะ มันอาจจะเกิดจากการเลี้ยงดูที่แบบว่าใส่ปุ๋ยแล้วเขาโตเร็วอะไร อ๋อ แล้วแต่ ทีนี้เราก็เอาการสังเกตของเราเนี่ยครับมาใช้ในการเลือกไม้ อืม ในการเลือกไม้และพอเราเข้าใจเรื่องลายอินเวอร์ตกับลาย ลาย แบบนี้ครับอันนี้ ลายเข้าบ้างกับ ครับ ลายอิน นี้ เวอ ลู ร์ กก็จะขอหยิบไม้พี่แมวทีละต้นนะค โอ รับ เค โอเคครับ พี่แมวเห็นไหมครับว่าไม้ต้นเนี้ยมันคล้ายๆต้นเนี้ยพี่แมว ใช่ใช่ใช่ ครับ ใช่ใช่ใช่ พี่แมวประมาณได้ว่าต้นเนี้ยมันมีลายอินเวอร์ตตรงนี้เห็นไหมครับ ใช่ ส่วนตรงเนี้ยก็มีลายเขียวเข้าบ้างใช่ไหมค ค่ะ รับก็มีเขียวเข้าบ้าง2 ภูส่วนนี้ก็เป็นภูเขียว อืม ๆพี่แมวถามว่าเอาแล้วโตมามันจะเป็นยังไง อืม ถ้าณตอนเนี้ยพี่ก็บอกว่ามันก็อาจจะคล้ายๆกัน ค่ะค่ะ ครับ เป็นครูนะเป็นอะไรเป็นครู ใช่เป็นครูเรา แต่ถามว่ามันอาจจะโตมาแล้วมันอาจจะเป็นเขียวเข้าบ้างหมดได้ไหมได้นะครับพี่แมวมันอยู่ที่การเลี้ยงดู เพราะว่าบางคนน่ะเขาก็บอกว่าไอ้ต้นนี้มันดูลายมันไม่เสมอกันน่ะ มันเขากลัวว่าโตมามันจะเป็นแบบนั้นเขาก็อาจจะไม่ซื้อมันลักษณะนี้ แต่ว่าบางทีก็เซอร์ไพรส์ครับพี่ไม้แบบเนี้ยโตมามันกลายเป็นลายกระจาย คืออยู่ๆเนี่ยนะครับพี่มันเขียวเข้าบ้างมาทั้งหมดเลย ซึ่งต้นเนี้ยมันก็มีลุ้นนะครับพี่แมวเพราะว่าเนี่ยพี่ดูจากยอดเนี่ยครับอยู่ๆมันมีเขียวขึ้นมาทั้งหมดเลย ค่ะ มันอาจจะเป็นเขียวเข้าบ้างแล้วไล่พวกนี้ลงไป พี่จะลุ้นพี่มีความหวังเสมอ ครับ กับ มั การ มี เลี้ยง ความเป็นไปได้ ค่ะ ส่วนไม้ต้นนี้ครับ ไม้ต้นเนี้ยครับลายสมมาตรเลยนะครับตอนเนี้ยถ้าให้ดูก็บอกว่าเป็นลายอินเวอร์ตทั้งต้น ค่ะ นะครับ เลี้ยงดีๆ ไล่แดดสม่ำเสมอทั่วๆเนี่ยโอกาสที่น้องจะลายสม่ำเสมอเหมือนต้นนั้นก็มี อ๋อ ครับ ไล่แดดนะเดี๋ยวเมมไว้ก่อนเดี๋ยวค่อยมาถามเรื่องไล่แดดรับ โอเค ครับ ค่ะ ผมก็น้องก็น่าจะโตมาเป็นไม้ที่ลายสม่ำเสมอสวยต้นหนึ่งนะครับ ค่ะ ต้นนี้ส่วนต้นเนี้ยต้องบอกว่าในบรรดากระบะทั้งหมดเนี่ยต้นนี้คือต้นที่เข้าตาปี๊บที่สุด อ๋อ เพราะว่าไม้ต้นเนี้ยเป็นไม้ที่มีลายเขียวเข้าบ้างใช่ไหมครับ ค่ะ ฝั่งเนี้ยน้องเป็นลายเขียว อืม ลายเขียวเนี้ยปิ๊บดูว่ามีโอกาสที่มันจะสีเปิดได้ อืม คือเปิดเป็นเขียวเข้าบ้าง เพราะว่าท้องเขาว่ามีสีมาแล้ว แปลว่า3 ภูเนี้ยเขามีสีด่างอยู่ในเนื้อเขา ค่ะ แปลว่าเขาอาจจะโตมาเนี่ย แล้วเหมือนฝั่งนี้ อ๋อ ในอายุที่โตขึ้นมานะครับ เพราะฉะนั้นตรงเนี้ยต้นเนี้ยสำหรับปิ๊บเนี่ยในกระบะทั้งหมดถ้าให้ปิ๊บเลือกซื้อปิ๊บก็จะเลือกซื้อต้นนี้ครับพี่เมย์ อืมค่ะ อันนี้คือ แต่พี่ไม่ กร ขายนะ ครับเสียใจเลยครับ ก พี่ ล้าเลยกล้าพูดกับเขา เป็นอย่างนั้นครับเป็นอย่างนั้น ทีนี้ต้นอื่นอย่างต้นนี้ครับ ต้นนี้จริงๆมันก็จะเข้าข่ายในลายเขาเรียกว่าอินเวอร์ตอะครับพี่แต่ว่าสีเขาเปิดลึกเข้าไปแทนที่เขาจะเปิดแค่บ้างเนี่ยเขาเปิดลึกเข้าไปถึงร่องเลยแล้วเหลือร่องที่เป็นเขียวอยู่ ต้นนี้ก็ส่วนมากไม้สีแบบนี้ครับ สีอินเวอร์ตแล้วเปิดลึกเข้าไปอย่างเงี้ย2 ภูเนี้ยเปิดเข้าไปลึกเหมือนกันแปลว่าต้นเนี้ยก็จะเป็นต้นที่โตมาสม่ำเสมอต้นหนึ่ง ค่ะ แล้วลายเหมือนฝั่งนี้ อ๋อ ครับ เพราะว่าสีเขามันเยอะมาอยู่แล้วครับเขาดึงสีฝั่งนี้ขึ้นมาได้ อ๋อ ในเนื้อเขาอะครับ เราก็ควรจะซื้อต้นที่ถ้าเราเลือกเอาว่าจะเอาอันไหนใช่ไหมเข้าบ้างหรืออะไรแล้วก็ดูลายเขา เวลาพี่ไปเลือกไม้ต้นไซส์พวกเนี้ยครับพี่ก็จะมองอนาคตของไม้ต้นนี้เลย ว่าต้นเนี้ยโตมาน่าจะเป็นยังไง จากประสบการณ์คือมีการคาดเดาหมายความว่า ค่ะ เรามองอนาคตของมันว่าเอ้ยต้นนี้โตมาจะเป็นยังไงเรามีการจินตนาการในหัวเราอะครับว่าโตมามันน่าจะเป็นยังไง ค่ะ จากหลักการที่พี่บอกอย่างเงี้ยครับ ค่ะ ต้นนี้คือ ต้นนี้คือต้นที่คิดว่าโตมาน่าจะคล้ายๆ
เขารู้ได้ยังไงนะ ต้นนี้ครับ เฮ้ยปลื้มใจเลย คือมันเป็นไม้ที่มีลายเขียวเข้าสันอย่างเงี้ยครับ แล้วก็เป็นลายอินเวอร์ตก็คือมีอินเวอร์ตเข้าบ้าง คล้ายๆกับพวกซีเปียอะไรเงี้ย ค่ะ ต้นเนี้ยเนี่ยโตมาแล้วดูแล้วเขาลายเสมอ ตรงเนี้ยภูเนี้ยเหมือนจะไม่มีสีแต่ว่าด้วยความที่เขามีสีเยอะครับเขาดึงภูเนี้ยขึ้นมามีสีอยู่แล้วตอนโตครับก็คิดว่าโตมาน่าจะคล้ายๆกันนะครับไม้ทรงแบบนี้อาจจะโตมาแล้วก็อ้วนด้วยอะไรเงี้ยต้นนี้ก็ถือว่าสวยต้นหนึ่งครับ ค่ะ พี่แมวไม่ให้ต้นนู้นปิ๊มเอาต้นนี้ก็ได้นะครับ ค่ะ คุณปิ๊บเราอ่ะควรเลือกที่มันมีทั้งสีแล้วก็ทั้งสีเขียวแล้วก็สีทุกเราควรเลือกพี่จับพี่สังเกตนะว่าควรจะเลือกที่มีเขียว เพราะมันจะได้ไปกระจายในภูมันช่วยทำให้เกิดลายขึ้น ใช่ครับจริงๆแล้วมันต้องอยู่ที่ความชอบของเราครับว่าเราชอบไม้เนื้อบางคนเนี่ยเขาชอบไม้สันสีแล้วก็เป็นลายเขียวเข้าบ้างเลยนะครับทั้งบ้านเขาก็ซื้อแต่ลายนี้ แต่บางคนก็ชอบลายอินเวอร์ตอะไรเงี้ยแต่ลายอินเวอร์ตนะครับเป็นลายที่ลุ้นยากกว่าลายเขียวเข้าบ้าง อันนี้พี่เข้าใจเพราะว่า ค่ะ ลายอินเวอร์ตนะครับพี่แมวขอรบกวนพี่แมวนิดนึงครับ ลายอินเวอร์ต ลายอินเวอร์ตเนี่ยครับ มันมีโอกาสที่จะเปิดแล้วกลายเป็นด่างล้วนสูงครับพี่แมวอย่างเช่นว่าตอนแรกเราลุ้นเขา LB ต้นเนี้ยนะครับมันเป็นลายอินเวอร์ตเห็นไหมครับ ใช่ค่ะ แล้วตัวปีแบบจินตนาการลุ้นว่าเดี๋ยวมันจะอินเวอร์ตทั้งหมดเพราะว่าตรงเนี้ยเขาเริ่มมีด่างมาใช่ไหมครับเริ่มมีอินเวอร์ตมาอย่างเงี้ยครับก็คิดว่าเดี๋ยวเขาจะมีลายอินเวอร์ตทั้งหมดอันนี้คือภาพของเรา แล้วก็จะเป็นไม้ที่ลายเสมออินเวอร์ตทั้งต้นแต่ในขณะที่เราลุ้นฝั่งเนี้ยให้มันเป็นเขียวเปิดขึ้นมาครับเขาอาจจะเปิดจนเป็นอย่างนี้เลยก็ได้ครับ อ๋อ คือเปิดเข้าไปจนสุดเลย แล้วก็คือเขาอาจจะเปิดจนเข้าไปจนเขียวเข้าไปสุดเลยหมายความว่าคำว่าเปิดนี่หมายถึงสีเขียวเขาลอกนะครับ สีเขียวเขาลอก ลอกจนแบบสุด จนอาจจะสุดจนเป็นด่างล้วนเลยก็ได้ครับ คือนี้มันจากประสบการณ์ตรงๆมันเป็นอย่างนั้นนะครับพี่แมว ก็เลยแบบว่าบางคนเขาเลยชอบซื้อไม้ที่เป็นลายเขียวเข้าบ้าง หรือว่าไม้สันสีในตลาดทุกวันนี้ไม้สันสีที่เป็นเขียวเข้าบ้างในตลาดจะแพง คนจะหาเยอะ เพราะว่ามันลุ้นง่ายกว่าครับพี่แมว มันลุ้นมากกว่าสันสีแต่ไม้ที่เป็นลายอินเวอร์ตอะถ้าคุณลุ้นจนมันเสมอต้นเสมอปลายแบบนี้ได้อะมันสวยมากนะครับพี่แมว ใช่ค่ะ แต่ว่ามันก็มีความเป็นไปได้ที่มันจะกลายเป็นสีไปเลยทั้งภู ใช่ครับถามว่ามันทำไมมันถึงชอบเป็นอย่างนั้นพี่เข้าใจว่าบางทีมันเกิดจากเขียวในตัวมันน้อยอะครับมันก็พยายามจะบาลานซ์เพื่อรับแสงแดดในต้นมันเองอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยมีการที่จะแบบถอดไปอยู่ตรงนั้นตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยมันก็ทำให้สีมันผิดไปคือปกติแต่พี่สัมภาษณ์พี่คุยกับบรีดเดอร์ใช่ไหมเขาพูดเรื่องจินตนาการว่าเอาต้นนั้นมาต้นนี้อะไรเงี้ยคุณปิ๊บที่ไม่ได้เป็นบรีดเดอร์แต่เป็นการเลี้ยงไม้ให้สวยระดับแชมป์เนี่ยก็ใช้จินตนาการนะคะใช่ครับเราใช้จินตนาการเหมือนกันแต่เรามาใช้ควบคู่กับหลักการของเราแล้วก็การทดลองของเราเองด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับเราใช้จินตนาการสำคัญนะครับพี่แมวเราซื้อไม้ต้นหนึ่งอย่างที่พี่บอกเราต้องจินตนาการเลยว่าถ้าเราจะซื้อไม้ต้นหนึ่งให้คุ้มค่าแล้วก็คุ้มราคาแล้วเราไม่ต้องมีไม้ล้นบ้านนะครับแล้วเราก็ต้องจินตนาการว่าต้นนี้โตมาจะเป็นยังไงมีความจำเป็นเพื่อที่เราอาจจะมีโรงเรือนจำกัดพื้นที่จำกัดแล้วเราก็ซื้อไม้ให้ไม่จำนวนเยอะแล้วเราก็มีไม้ที่อาจจะไปยกไปประกวดได้ด้วยอะไรเงี้ยเราก็เลือกมันนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยพี่จะปั้น2ต้นนี้อีก3 ปีเลยมั้งนะอีก3 ปีเลยทีนี้พี่จะปั้นอย่างเงี้ยพี่ซื้อมาอย่างงี้เฉยๆไม่ได้ไงมีเรื่องของโดนแดดไล่แดดคุณปิ๊บอะมีศัพท์ไล่แดดทำยังไงคะก็คือหลักการเรื่องไล่แดดเนี่ยครับต้องบอกว่าตรงๆแล้วเอาจริงๆเนี่ยตัวปิ๊บเองเนี่ยเกิดจากการที่ว่าเราเนี่ยเอาไม้เข้าร่มช่วงที่ไม่มีแดดครับแบบหน้าฝนเนี่ยไม้เขาก็จะเขียวส่วนมากครับยิมเนี่ยเขาจะเขียวทั้งต้นใช่ไหมครับเพราะเราไม่มีแดดพอมีแดดมาไม้เขาก็จะออกจากสีเขียวมาเป็นสีด่างโชว์ขึ้นมาใช่ไหมครับทีนี้เราก็เลยเอาหลักการนี้มาใช้ในการไล่แดดของไม้ที่เราต้องการจะให้มันลายเสมอกันไล่แดดยังไงนะคะเอียงก็คือเนื่องจากว่าพอเราไล่แดดเนี่ยนะครับสมมติแดดมาจากแดดมาจากฝั่งนี้ครับเราก็หันฝั่งเขียวเข้าแดดเลยครับพี่แมวแล้วเราก็หันฝั่งที่มันเป็นสีด่างเนี่ยไว้ฝั่งนี้เดี๋ยวนะพี่ถามโง่ๆเลยนะเช้าใช่ไหมแดดมางี้บ่ายก็โดนแดดอยู่ดีอ่ะ
จริงๆมันเป็นอย่างนั้นครับแต่ว่าพื้นที่ในส่วนมากอย่างของปิ๊บเนี่ยเวลาปิ๊บจะไล่แดดปิ๊บจะเอาเข้าไปอยู่ในฝั่งที่มันไม่โดนแดดฝั่ง อ๋อ นี้ เข้าใจละ คือโรงเรือนที่เราไม่ได้ไล่แดดเนี่ยครับมันขุดไม้อย่างโรงเรือนแบบนี้ที่โดนแดดทั้งวันน่ะเราต้องไล่แดดจนมันเสมอต้นแล้วครับแล้วถึงยิงแดดลงตรงกลางมันให้มันทั่ว แต่เวลาเราจะทำมันนะครับเราจะต้องให้แดดเข้าฝั่งเดียวครับมีความจำเป็นต้องทำแบบนั้น ซึ่งเชื่อว่าจริงๆทำไม่ยากครับเพราะว่าคุณรู้อยู่แล้วว่าพื้นที่บ้านคุณตรงไหนมันได้แดดฝั่งเดียว ค่ะ คุณก็เอาไม้คุณไปไว้ตรงนั้น แล้วก็ไล่แดด ไล่แดดเนี่ยนานไหมอ่ะ นานครับ บางทีต้องทำแบบนี้เป็นปีกว่าสีมันจะแบบมาได้เสมอกันนะครับพี่แมวแล้วการไล่แดดเนี่ยมันก็มีข้อเสียนะครับ ค่ะ ตรงที่ว่าบางทีฝั่งเนี้ยคุณโดนแดดตลอดฝั่งเนี้ยไม่ได้โดนแดดอะภูฝั่งเนี้ยจะใหญ่กว่าฝั่งนู้นมันจะยกขึ้นมา จริง เพราะฉะนั้นคุณจะต้องหมุนไม้ไปด้วยในระหว่างไล่หมายความว่าคุณไล่ฝั่งเนี้ยคุณโดนแดดประมาณสักเดือนหนึ่งอีกประมาณสัก2 อาทิตย์ของเดือนนึงคุณก็ให้ฝั่งนี้โดนแดดบ้าง เพื่อให้มันเสมอกันเหมือนอย่างที่คนเลี้ยงไม้เขาจะรู้ว่าเขาคอยหมุนไม้ตลอดครับ ค่ะ นั่นแหละครับเหตุผลคล้ายๆกัน อ๋อ ผมก็คือไล่สีมันให้ ค่ะ ให้สีมันเสมอกันครับ แล้ว พอ ก็ เรา ขนาดเสมอกันด้วย ใช่ครับ ก็คือเราไล่แดดฝั่งนี้ปุ๊บพอเขียวฝั่งนี้มันเยอะครับ ด้วยความที่ไม้มันโดนเขียวฝั่งนี้เยอะ มันก็จะไม่ค่อยอยากได้คาราฟิลฝั่งนี้และ มันก็จะเป็นสีด่างถอดออกมาแทนที่ยอด ค่ะ หลังจากนั้นเนี่ยสีด่างที่ยอดเนี่ยครับ มันก็จะออกมาเราก็จะเห็นว่าสีด่างมันเริ่มมาแล้วเว้ยเราไล่ได้ ฝั่งนี้มันจะเริ่มออกเป็นเขียวมากกว่าเพราะมันไม่ค่อยโดนแดด ค่ะ พอมันเป็นอย่างนี้ปุ๊บเราก็ไล่มันไปเรื่อยๆ ในระหว่างที่ไล่จนไซส์ใหญ่ขึ้นเนี่ยครับ ยอดมันก็จะไล่ด่างลงไป เขียวมันก็จะไล่ลงไปจนมันเป็นลายเสมอทั้งต้นครับพี่แมว นี่เป็นวิทยาศาสตร์เลยนะ คือ ใช่ ความ ครับ เข้าใจในพืชอ่ะ ในการเจริญ ลัก เติ ษ บ ณะ โตของพืชว่าต้ พ อ อง การ มันก็กลายเป็นไม้ลายเสมอไงครับ โดยที่ว่าเราไล่แดดให้แดดมันมา ค่ะ จากฝั่งนี้อะไรอย่างเงี้ยครับ หลักการเนี้ยถามว่าใช้ได้ผลไหม มีหลายคนเอาไปใช้แล้วได้ผลเยอะนะครับ ในกลุ่มแคคตัสโฮมเนี่ยทุกคนจะค่อนข้างรู้หลักการนี้กันหมดเลย ว่าพอพูดถึงเรื่องไล่แดดทุกคนรู้กันหมดครับว่า พี่เพิ่งเข้าดีแล้ววันนี้พี่มารู้จากตัวท็อปเลย ครับก็ใช้ได้ผลอยู่ครับ ใช้ได้ผลแล้วก็ ค่ะ ในกรณีที่ไม้ลายหลุดอะครับ ไม้ลายหลุด อยากให้มันลายเข้าหรือว่าอยากให้มันกลับมา ก็ลองไปเข้าร่มครับ ให้มันเขียวกลับมาทั้งต้นนะพี่แมว ฮะ ให้มันค่อยๆเขียวแบบยอดเป็นเขียวมาหมดเลยครับ หลังจากนั้นก็ลองเอามันออกแดดอีกสักทีโดยวิธีไล่แดดเนี่ยครับ มันก็จะมีภูยอดออกมาให้ครับ ค่ะ มันเป็นเหมือนวิทยาศาสตร์ของมันนะครับ แสดงว่าสมมติว่าเราเล็งว่าต้นเนี้ยเราจะประกวด ครับ เราก็ต้องวางแผนย้อนไปเลย ใช่ครับ ใช่ป่ะปี ใช่ 2 ปีเลยว่าลายหลุดไหมภูไหนยังไงต้องไล่แดด จริ ยัง งไง ๆมันไม่ขนาดนั้นครับ มันเกิดจากการที่เราไม่ได้เก่งขนาดว่าต้นนี้เราจะต้องประกวดนะครับพี่แมว เราเลี้ยงไม้ทุกต้นเรารักไม้ทุกต้นเราเลี้ยงไปไล่ อ๋อ ๆกันนะครับ เหมือนจากตรงเนี้ยพี่แมวก็เห็นว่าต้นนี้อาจจะต้องเอามาไล่แดดหน่อย ต้นนี้อาจจะต้องไปหลบแดดหน่อย ต้นนี้มีเขียวฝั่งนี้เยอะ อยากให้แดดเขียวมันมาฝั่งนี้ก็ลองไล่แดดหันฝั่งนี้เข้าแดดดู แล้วเขียวจะได้มาฝั่งนี้อะไรอย่างเงี้ยครับ เราทำไปพร้อมๆกันนะครับ แล้วพอไม้โตมา มันก็อาจจะมีต้นที่สวยที่สุดกับสวยไม่มากหรือว่าสุดไม่หรือว่าแบบลายไม่เข้าอะไรอย่างเงี้ย เราก็เลือกจากตรงนั้นมาประกวดอีกทีครับพี่แมว อ๋อใช่ คื เนี่ย อเรา พี่ ดู เล แล ย น้อง ซื้อ ไป มาเยอะ พร้อมๆกัน ซื้อมาเยอะ อะไร ไง เงี้ย คะดูแลน้องไปพร้อม ๆ กัน ใช่ครับ ชอบอ่ะคือพี่ก็เรียกเขาว่าน้องเขาอ่ะแล้วคุณปิ๊บเรียกน้องเขาเหมือนกัน คือเราดูแลเขาไปพร้อมๆกัน แล้วเรา ค่ะ ก็เลือกจากตรงนั้นนะครับมา จินตนาการ ใช่ครับ ว่าอยากได้เป็นแบบไหน เข้าใจว่าเขามี2 ลายแบบนี้วิธีการเลือกเนาะก็ต้องดูว่าลายยังไง ใช่ค แล้ รับ วก็ไล่แดด ใช่ครับ และยังไงต่อไปอีกคะ ก็นอกจากนั้นเราก็ใช้การดูแลใส่ใจของเราแล้วครับว่าเมื่อเราได้ไม้ที่ลายสม่ำเสมอแล้ว อืม เราก็เอามาอัดแดดตรงๆ ให้เขาโดนแดดเต็มวันให้เขาโตเร็ว ค่ะ นะครับหลังจากนั้นเราก็ถ้าเรามีสูตรดินที่เหมาะสมกับเขาผิวพรรณเขาก็จะดี แล้วเราก็ ใช่สูตรดิน แล้วเราก็ใส่ปุ๋ยให้เขาบ้าง แต่บ้านพี่จะไม่ค่อยเน้นปุ๋ยครับส่วนมากพี่จะใช้ทรายเป็นหลักคือทรายเนี่ยจะช่วยให้ไม้เขาผิวดี เพราะว่ามันมีความชื้นแต่มันไม่แฉะครับแล้วก็ พี่ขอดูสูตรดินเลยดีกว่าเนาะสูตรดินเลย น้องตู่ ครับผมได้ครับ น้องตู่เป็นผู้ช่วย ขอดูสูตรดินนะคัดก่อนก็ได้ค่ะ คัดก่อนก็ได้ค่ะ เดี๋ยวเอาสูตรดินเอาดินมาแป๊บหนึ่งนะ